แค่ชิ้นเดียวก็ทำร้ายต่อทะเลได้และนี่คือ6ดีไซน์ช่วยเซฟน้องเต่าจากขยะที่ทำร้ายต่อทะเลอันแรกเซฟน้องเต่าจากขยะแห่อวนที่เข้าไปเกี่ยวพันตัวกับเซฟ Turtle Bottle Stopper ดีไซน์จากซ่าแห่อวนที่ใช้เปิดขวดและอุดขวดได้ไปในตัว2เซฟน้องเต่าจากขยะพลาสติกที่กินเข้าไปเป็นอาหารด้วยเซฟ Turtle Coaster ดีไซน์จานรองแก้วจากถุงพลาสติกขวดพลาสติกและซ่าแห่อวนทะเลซึ่งจะมีดีไซน์เต่ามะเฟืองให้เลือกด้วยนะ3เซฟน้องเต่าจากปัญหาแห่อวนทำให้บาดเจ็บกับเต่าเก็บแปรงสีฟันจากซ่าแห่อวนทะเลที่กระดองถอดออกมาเก็บสบู่ได้4เซฟน้องเต่าจากถุงพลาสติกที่เข้าไปพันร่างกายกับแมกเนตจากถุงขยะพลาสติกใช้เก็บคลิปหนีบหรือจะใช้เก็บกุญแจก็ได้นะอีกทั้งยังมีกรรไกรดีไซน์เต่ามะเฟืองวัสดุจากกล่องพลาสติกใช้แล้วให้เลือกด้วยนะและทุกคนรู้ไหมว่า